ครับวันนี้ก็ผมก็มีมารีวิวเกี่ยวกับGSM ครับ GPRS แล้วก็ GPS นะครับ Tracker Cobol Smallest นะครับ GPS Tracking Driving นะครับก็จะว่ามันสามารถก็หลายอย่างเหมือนกันนะครับนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับกล่องนะครับก็นี่คือความสามารถนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับสามารถติดตามเด็กนะครับให้เด็กไปไหนแล้วสามารถกรณีที่ไปงานต่างๆนะครับก็ใส่ในกระเป๋าเด็กเราก็สามารถส่งสัญญาณมาโทรศัพท์ของเรานะครับหรือว่าหาคู่รักนะครับหรือว่าหารถยนต์หรือว่าแพทนะครับใส่ในปลอกคอของสุนัขหรือว่าสัตว์ต่างๆครับก็สามารถที่จะค้นหาได้ง่ายนะครับก็เปิดแล้วนะครับอู้หูนี่คือตัวกันกระแทกนะครับตัวนี้จะเป็นตัว GPS นะครับ Tracker โอ้ยดึงออกยากจังก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วมีปุ่ม SOS ครับส่งความช่วยเหลือหยิบตัวนี้ขึ้นมาก็จะมีตัวชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองหยิบขึ้นมาก็จะมีตัวอะไรต่อครับก็ฟาดีอาจจะมีตัวชาร์จนะครับชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับแบตเตอรี่นี้ก็สามารถใช้ input 4.5 โวลต์ถึง 5.5 โวลต์ DC นะครับโอเคนะครับทำจากประเทศไชน่าปุ๊บก็จะมีตัวแบตเตอรี่ให้1ก้อน2ก้อนแล้วก็ตัวชาร์จนะครับมันจะมีสายเคเบิลนะครับแล้วก็เคเบิลแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวแผ่นซีดีในการติดตั้งนะครับอาจจะมีถุงนะครับป้องกันอะไรสักอย่างนะเวลาโดนน้ำโดนอะไรใส่ได้หมดนะครับกันชื้นกันอะไรติดตามตัวแล้วเราใส่กล่องนี้ไปนะใส่ในบริเวณต่างๆในรถยนต์ในกระเป๋าเด็กนะป้องกันน้ำเข้าหรือว่าป้องกันทุกอย่างครับกันฝุ่นกันอะไรแล้วจะมีคู่มือนะครับในการค้นหาเราต้องใส่ซิมการ์ดด้วยนะครับก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือตัวปุ่มวิธีการใส่ซิมการ์ดก็เหมือนกันนะครับเราก็สามารถหาซิมการ์ดก็มาใส่เครือข่ายไหนก็ได้นะครับก็มีแผ่นไดรเวอร์คู่มือในการติดตั้งนะครับหรือว่าจะเป็นซอฟต์แวร์อยู่ข้างในนะครับก็สามารถติดตั้งได้ใน PC ต่างๆ okay. นะครับในการต่อไปก็เปิดคลิปตรงนี้ก็สามารถใส่บริเวณข้างในนี่บริเวณนี้คือฝาแล้วก็ใส่ซิมเข้าไปข้างในแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็โทรหาซิมของเรานะครับเราสามารถใส่เมมโมรี่การ์ดด้วยเฮดดี้การ์ดด้วยนะครับช่องเล็กเนี่ยอันนี้คือซิมอยู่ซิมการ์ดนะครับอันนี้ก็บริเวณไมโครเฮดดี้การ์ดนะครับ ก็สามารถบันทึกเสียงได้นะครับเวลาเราโทรเข้าไปใช้ไม่ยากนะครับก็อย่าลืมครับกด Subscribe ของผมด้วยนะครับติดตามผลงานทาง YouTube ครับหรือว่าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อได้นะครับติดตามผมได้ในทาง YouTube หรือ Subscribe ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย